น้ำพริกอกไก่ค่ะมันเริ่มมาจากเราตั้งใจจะทำน้ำพริกอ่องแต่ว่าเราไม่มีถั่วเน่าก็มีคนแนะนำว่าให้ใช้กะปิแทนมันก็เลยออกมาเป็นน้ำพริกใหม่น้ำพริกอ่องอกไก่มันไปอีกสเต็ปหนึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูสุขภาพนะเป็นน้ำพริกที่แบบมีรสชาติแซ่บแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ได้โปรตีนจากอกไก่ที่ดีวิธีการทำก็คือคั่วหอมแดงกับพริกแห้งค่ะในกระทะให้หอมแล้วก็มาตำเข้าด้วยกันพอตำเข้ากันดีแล้วก็ใส่กะปิทีนี้อกไก่เนี่ยมันเป็นเนื้อที่ไม่มีรสไม่มีสีไม่มีกลิ่นจ๋าก็เลยเอาลงมาตำกับเครื่องแกงเลยเพื่อให้มันแบบนวลแล้วก็สูบเอารสชาติทุกอย่างซึมเข้าไปในเนื้อให้มากที่สุดแล้วก็เป็นการหมักไปด้วยเราก็พักเอาไว้หั่นมะเขือเทศค่ะตั้งไฟก็เอาไก่กับเครื่องแกงเนี่ยลงไปผัดจนหอมดีก็เอามะเขือเทศลงไปผัดด้วยทีนี้เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะพี่เปิ้ลมาแล้วลองใส่ไข่ต้มอร่อยเป็นน้ำเป็นเนื้อดีมากอยากให้ลองครับอร่อยดีคนที่ชอบพริกอ่องเราว่าต้องชอบมันเป็นแรงบันดาลใจใช่ป่ะที่เราขึ้นเหนือลงใต้ออกมาถ้วยนี้อร่อยดีนะอร่อยดีอ่ะเพลินอ่ะ